ใครเคยคิดว่าการนั่งสมาธิคือการทำใจให้สงบจนวันหนึ่งเรานั่งเงียบๆอยู่คนเดียวในห้องมืดไม่มีเพลงไม่มีโทรศัพท์ไม่มีอะไรให้หนีจากตัวเองแล้วอยู่ดีๆเราก็เริ่มเห็นบางอย่างไม่ใช่ภาพหลอนไม่ใช่ผีแต่เป็นตัวตนอีกด้านที่เราใช้ทั้งชีวิตซ่อนมันไว้ด้านที่อิจฉาคนอื่นด้านที่อยากเอาชนะด้านที่ยิ้มได้ทั้งที่ข้างในโกรธจนแทบบ้าด้านที่หิวการยอมรับแบบไม่เคยพูดออกมาตอนนั้นเราถึงเข้าใจว่ามนุษย์ไม่ได้น่ากลัวเพราะมีด้านมืดแต่น่ากลัวเพราะไม่เคยรู้ว่าด้านมืดกำลังควบคุมชีวิตตัวเองอยู่แล้วสิ่งที่ใหญ่ที่สุดคือยิ่งเรานั่งนิ่งมากเท่าไหร่เสียงในใจที่เคยกลบไว้ทั้งชีวิตมันยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆค่ะเคยมีช่วงหนึ่งที่เรานั่งสมาธิลึกมากเพราะอยากรู้ว่าสิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างในตัวเรานั้นเป็นอะไรกันแน่ไม่ใช่เพื่อทำให้ตัวเองสงบลงมากกว่าจะพูดว่าอยากลงไปดูในคืนแรกๆทุกอย่างก็ยังเป็นไปตามปกติสูดลมหายใจเข้าออกเราก็ยังคิดถึงเรื่องงานผู้คนเงินทองเหมือนลิงที่เสพยากระโดดไปมาอยู่ในหัวแต่ยิ่งเรานั่งทุกวันความรู้สึกกลับยิ่งประหลาดขึ้นพอความคิดหยุดไม่ให้เร่งสปีดมันเหมือนมีอะไรบางอย่างค่อยๆชัดเจนขึ้นไม่ใช่ผีไม่ใช่อย่างที่คุณจะเรียกว่าลึกลับเหนือธรรมชาติแค่มันคือของจริงภายในจิตใจของเราเองแล้วก็มันไม่ใช่แค่ความขาวสะอาดดีงามล้วนๆเราจำคืนหนึ่งได้เป็นพิเศษคืนนั้นเราพบว่าตัวเองอยู่ในห้องมืดมีแสงสีส้มส่องสว่างริบหรี่อะไรไม่รู้จู่ๆหน้าของเพื่อนคนหนึ่งก็ผุดขึ้นมาในใจคนที่เราชอบอธิบายว่าไม่เป็นไรแล้วเราให้อภัยคุณไปแล้วแต่ลึกลงไปอีกเสียงหนึ่งก็โผล่มาเธอยังแค้นเขาอยู่ตอนนั้นเองมันเหมือนมีดแทงทะลุหัวใจไปเลยเพราะเราใช้ชีวิตทั้งชีวิตบอกตัวเองว่าเราเป็นคนใจดีนี่แหละคือความจริงอันโหดร้ายที่พุทธศาสนาต้องการให้เราประจันหน้ามันไม่ได้สอนให้เราทำตัวดูดีแต่มันเปลี่ยนมุมคิดของคำว่าการมองเห็นความจริงยิ่งเราจมอยู่ในความอับอายหัวของเราก็ยิ่งเหมือนบ่อน้ำที่เต็มไปด้วยกระดาษเก่าเปียกชื้นตอนแรกเราเห็นแต่น้ำแต่ไม่นานของเก่าก็เริ่มเดือดขึ้นมาความริษยาตัณหาความกลัวว่าจะสูญเสียผู้คนความอยากเป็นคนแรกในแทบทุกสถานการณ์เราไม่ได้ดีกว่าคนอื่นเลยที่ปลอมมันด้วยความมั่นใจนี่เป็นเรื่องที่เราแทบจะพูดกับตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำแล้วภาพหลอนนั่นใช่ด้านมืดคือสัตว์ประหลาดแต่มันไม่ใช่ตัวที่คุณจะต้องกลัวมันน่ากลัวเพราะมันคือเราการนั่งสมาธิก่อนหน้านั้นสำหรับเราหมายถึงทำให้จิตใจสว่างขึ้นแต่หลังจากนั้นมันเหมือนกับการถือโคมไฟแล้วลงบันไดไปยังชั้นใต้ดินซึ่งก็ไม่มีทางขาดแคลนห้องต่างๆตอนที่เราขุดลึกลงไปอีกเราไปเจอห้องที่ถูกปิดตายเรื่องบางอย่างที่เราเคยทิ้งตั้งแต่ยังเป็นเด็กบางคืนความรู้สึกคุ้นเคยของการนั่งสมาธิที่เคยผสานกับความนิ่งทำให้เราเหมือนหายไปเหลือแค่อะไรบางอย่างที่ดังขึ้นอยู่ในอกเหมือนที่เคยเกิดจากการฝึกภายในจนถึงตอนนั้นเหมือนมีอะไรบางอย่างคอยเฝ้ามองเราอยู่เสมอไม่ใช่ผีแต่มันคือความตระหนักที่ลึกกว่านิ่งมากเย็นมากมันแค่เฝ้ามองทุกอย่างความโกรธของเราสิ่งที่เราต้องการการแกล้งทำของเราเองแต่เรื่องแปลกคือพอคุณมองตรงๆไปที่มันด้านมืดของมันก็เริ่มจางลงเหมือนโจรที่ถูกไฟหน้ารถส่องเอาไว้ในเชิงลึกลับนี่คือแก่นของการนั่งสมาธิโอ้ยพระเจ้าในพระสูตรมันไม่ใช่การหนีออกจากโลกไม่ใช่การบินหายไปจากร่างกายคุณไม่ใช่คนดีได้ตลอดเวลาเราเคยคิดว่าธรรมะกับการทำงานคนละโลกกันนะอันหนึ่งคือความสงบอีกอันคือสงครามออฟฟิศเลยแต่พอเริ่มดูใจตัวเองจริงๆเราว่าด้านมืดนี่แหละตัวกำหนดชีวิตการทำงานเลย
อย่างเวลาโดนเพื่อนร่วมงานได้เครดิตแทนเราปากบอกไม่เป็นไรแต่ในใจเดือดเหมือนหม้อสุกี้ถ้าไม่เคยนั่งดูใจเราจะเผลอโทษคนอื่นทันทีแม่งลำเอียงแม่งเส้นใหญ่โลกไม่ยุติธรรมแต่พอเริ่มมีสติเราจะเห็นอีกชั้นหนึ่งว่าจริงๆที่เจ็บเพราะกูอยากถูกยอมรับอันนี้โคตรสำคัญเพราะพอเห็นรากจริงเราจะไม่โดนอารมณ์ลากไปง่ายในที่ทำงานด้านมืดมันชอบใส่สูตรด้วยนะมันไม่ได้มาแบบตัวร้ายแต่มาในรูปความขยันเกินเบอร์เพราะกลัวไม่มีค่าการเอาชนะทุกครั้งที่ประชุมการอยากดูเหนือกว่าคนอื่นการทำตัวนิ่งๆแต่แอบอิจฉาเงียบๆบางทีเราไม่ได้ทำงานเพราะรักงานด้วยซ้ำแต่ทำเพื่ออุดรูบางอย่างในใจพอนั่งสมาธิบ่อยๆเราจะเริ่มจับจังหวะก่อนระเบิดได้อันนี้ใช้ในงานโคตรเทพเช่นหัวหน้าพูดอะไรแทงใจปกติสวนกลับในหัวไปแล้ว18 รอบแต่ถ้ามีสติเราจะเห็นเลยโอเคตอนนี้อีโก้กำลังดิ้นแค่เห็นทันเกมเปลี่ยนเลยนะเพราะเราจะเลือกตอบได้แทนที่จะตอบอัตโนมัติอีกอย่างที่เราได้จากการดูด้านมืดตัวเองคือเราอ่านคนเก่งขึ้นแบบประหลาดเพราะพอเห็นความกลัวในใจตัวเองเราจะเริ่มเห็นว่าคนอื่นก็มีเหมือนกันคนที่ชอบอวดอาจกำลังกลัวไม่มีตัวตนคนที่ชอบกดคนอื่นอาจกำลังรู้สึกด้อยคนที่เย็นชาอาจกำลังเจ็บอยู่ลึกๆพอเห็นงี้ใจมันจะไม่ปะทะมั่วซั่วเหมือนเมื่อก่อนแล้วที่โหดสุดคือเรื่องความทะเยอทะยานเมื่อก่อนเรานึกว่าต้องผลักตัวเองตลอดวิ่งตลอดห้ามหยุดไม่งั้นแพ้แต่พอดูใจจริงๆเราเจอว่าหลายครั้งเราไม่ได้วิ่งเข้าหาความสำเร็จนะเราวิ่งหนีความรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอมากกว่าโคตรต่างกันเลยพอเห็นตรงนี้งานยังสำคัญเหมือนเดิมแต่ใจไม่แดกตัวเองหนักเท่าเดิมเราว่าคนที่น่ากลัวในที่ทำงานไม่ใช่คนเก่งสุดแต่คือคนที่รู้ทันใจตัวเองสุดเพราะเขาจะไม่โดนอารมณ์จูงง่ายไม่โดนคำชมดูดไม่โดนคำด่าทุบจนแตกหรอกตัดสินใจได้คมแบบนิ่งๆฟีลเหมือนคนถือไฟฉายในถ้ำเขายังมีด้านมืดนะแต่เขาเห็นมันก่อนที่มันจะกลืนตัวเองไปและในมุมพุทธเขาชอบพูดกันแบบเบาๆนะใจคนมันเหมือนห้องที่ไม่ได้เปิดไฟมานานพอเริ่มนั่งสมาธิเหมือนเราเดินเข้าไปในห้องนั้นแล้วค่อยๆเปิดไฟทีละดวงบางมุมก็สะอาดบางมุมก็มีฝุ่นบางมุมก็มีของที่เราไม่อยากเห็นวางอยู่เฉยๆแต่คำถามมันไม่ใช่ทำไมมันมีของพวกนี้อยู่คำถามมันคือเรากล้าดูมันหรือยังเคยนึกภาพไหมถ้าใจเราเป็นเหมือนถ้ำข้างในถ้ำมันไม่ได้มีแค่ความสงบสวยๆมันมีเสียงสะท้อนมีเงามีความเงียบที่บางทีดังเกินไปแล้วเรานั่งอยู่ตรงปากถ้ำจะเดินเข้าไปหรือจะนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วแค่แอบมองอยู่ไกลๆบางคนพอเริ่มเห็นด้านที่ตัวเองไม่อยากยอมรับจะรู้สึกแปลกๆทันทีเหมือนเฮ้ยเราเป็นคนแบบนี้ได้ด้วยเหรอวะเหมือนภาพที่เราสร้างไว้ในหัวมันเริ่มสั่นแต่ก็มีอีกมุมหนึ่งนะที่ไม่ต้องรีบสรุปว่าเราดีหรือไม่ดีแค่เห็นว่าอ๋อใจเรามันก็ทำแบบนี้ได้เหมือนดูคลื่นในน้ำไม่ต้องโดดลงไปสู้มันส่วนตัวเราว่ามันโคตรแปลกเลยนะยิ่งเราพยายามเป็นคนดีตลอดเวลาบางทีมันยิ่งทำให้เราไม่กล้าเห็นตัวเองจริงๆสมาธิเลยไม่ได้พาเราไปหาความสงบแบบเรียบๆอย่างเดียวแต่มันพาเราไปเจอความจริงที่เราไม่ค่อยอยากเปิดดูแบบไม่ต้องมีดนตรีประกอบไม่ต้องมีเอฟเฟกต์มีแค่เรากับความคิดที่โผล่มาเองเรื่อยๆแล้วพออยู่กับมันนานพอมันจะเริ่มมีช่วงแปลกๆที่เราไม่รีบหนีไม่รีบแก้ไม่รีบตัดสินแค่เห็นเฉยๆความโกรธยังอยู่แต่อำนาจมันเหมือนลดลงความกลัวยังมาแต่เราไม่ค่อยหลงมันเท่าเดิมเหมือนเราค่อยๆรู้ทันว่าสิ่งที่เคยคิดว่าเป็นเราจริงๆมันอาจแค่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปแต่คำถามมันยังคาอยู่ดีนะถ้าเรานั่งมองลึกเข้าไปอีกนิดลึกกว่าความคิดลึกกว่าอารมณ์ลึกกว่าภาพที่เราเล่าให้ตัวเองฟังทุกวันตรงนั้นมันมีอะไรอยู่กันแน่หรือจริงๆแล้วสิ่งที่เรากลัวมาตลอดมันไม่เคยอยู่ข้างนอกเลยมันอยู่ในที่ที่เรานั่งมองทุกวันแต่ไม่เคยมองตรงๆสักทีแล้วถ้าวันหนึ่งเราไม่หนีมันเลยไม่ต้องชนะมันไม่ต้องลบมันไม่ต้องเปลี่ยนมันแค่นั่งอยู่กับมันเฉยๆเราจะยังเรียกสิ่งที่เห็นว่า
เราอยู่ไหม หรือเราจะเริ่มสงสัยว่าจริงๆแล้ว เราที่คิดว่ารู้จักมาตลอด มันคืออะไรกันแน่นะ